ใส่กันชนหน้าออฟโรดให้ Ford Ranger Next Gen มันจะออกมาเป็นยังไงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LWN 4x4 นะคะและวันนี้เราอยู่กับรถคันนี้ค่ะ Ford Ranger Next Gen ติดตั้งกันชนหน้า Apollo Series รุ่น FD017B ค่ะซึ่งกันชนหน้าออฟโรดตัวนี้จะเป็นดีไซน์แบบไม่มีเขาค่ะและในคลิปนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันค่ะและโชว์วิธีการติดตั้งถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวไปรับชมกันได้เลยค่ะมาเริ่มกันที่วิธีการติดตั้งค่ะต้องบอกก่อนว่ากันชนหน้าทรงนี้รองรับการติดตั้งกล่องเรดาร์นะคะเราสามารถย้ายกล่องมาตรงตัวกันชนได้ค่ะเมื่อเราติดตั้งกล่องเรดาร์ในตำแหน่งที่พอดีแล้วให้เราใช้น็อตตัวเมีย M6 ขันล็อกกล่องเรดาร์ไว้แบบนี้นะคะขันล็อกเอาไว้ทุกจุดเลยค่ะหลังจากใส่แล้วขันน็อตทุกตัวครบแล้วให้เรานำกรอบพลาสติกที่หุ้มกล่องเรดาร์ในตอนแรกมาคลุมและล็อกกลับเข้าไปในตัวกันชนแบบนี้ค่ะต่อไปย้ายเซ็นเซอร์เข้ามาในตัวกันชนค่ะเราจะมีชิ้นกรอบพลาสติกไว้ให้อยู่แล้วนะคะสามารถนำใส่ได้เลยไม่ต้องดัดแปลงค่ะเราจะเริ่มติดตั้งกันชนแล้วนะคะให้เรายกฐานวินขึ้นทาบกับคัสซีรถค่ะเราจะจับยึดไว้ก่อนนะคะโดยเราจะใช้น็อตเดิมของตัวรถ M8 แล้วก็แหวนจับยึดไว้ข้างละ2ตัวค่ะต่อไปให้เรานำชิ้นเหล็กใต้คิ้วไฟมาประกอบเข้ากับคานกระจังหน้าแบบนี้ค่ะโดยเราจะใช้น็อต M6 แหวนสปริงแล้วก็น็อตตัวเมียขันล็อกเข้าไป2ตัวค่ะทำเหมือนกันทั้ง2ข้างซ้ายขวาเลยนะคะเช่นกันค่ะด้านข้างของไฟหน้ารถเราจะมีชิ้นเหล็กสำหรับประกอบเข้าไปค่ะโดยเหล็กชิ้นนี้เราจะต้องใช้น็อต M6 แหวนสปริงและน็อตตัวเมียขันล็อกไว้ข้างละ4ตัวเลยนะคะโดยขันล็อกด้านใต้1ตัวและอีก3ตัวเราจะใช้ขันล็อกด้านข้างให้ชิ้นเหล็กแนบกับตัวถังรถค่ะกลับมาที่ฐานวินค่ะให้เรานำชิ้นเหล็กอะไหล่สเปเซอร์มาแนบด้านข้างของคัสซีแบบนี้เลยค่ะและเราจะใช้น็อตยาว M12x90 พร้อมแหวนดำแล้วก็น็อตตัวเมียขันล็อกให้ชิ้นเหล็กแนบกับคัสซีแบบนี้ค่ะตรงส่วนนี้เราจะใช้น็อต M8x30 พร้อมแหวนแล้วก็น็อตตัวเมียขันล็อกเข้าไปนะคะยึดให้ฐานวินแนบกับปีกคัสซีแบบนี้ค่ะส่วนรูล่างก็ทำเหมือนกันใช้น็อต M8 พร้อมแหวนและน็อตตัวเมียขันล็อกเข้าไปค่ะต่อไปให้เรานำชิ้นเหล็กสเปเซอร์ทรงยาวสีดำสอดเข้าไปในหูรากแบบนี้นะคะโดยเราจะต้องคลายน็อตเดิมของตัวรถออกมาก่อนค่ะจากนั้นขันเข้าไป2ตัวเหมือนเดิมค่ะโดยเราจะทำเหมือนกันทั้ง2ข้างซ้ายขวาเลยนะคะและเมื่อเราใส่น็อตทุกตัวครบแล้วให้เราขันน็อตตรงปีกคัสซีให้แน่นค่ะเตรียมพร้อมสำหรับติดตั้งน็อตตัวถัดไปค่ะขั้นตอนถัดไปจะเป็นการขันล็อกฐานวินเข้ากับชิ้นเหล็กสเปเซอร์ด้านข้างแบบนี้ค่ะโดยเราจะใช้น็อต M10x30 พร้อมแหวนสปริงและก็น็อตตัวเมียขันล็อกไว้ทั้งด้านบนด้านล่างแบบนี้เลยนะคะจะมีรูซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะให้เราใช้น็อต M10x30 พร้อมแหวนสปริงแล้วก็น็อตตัวเมียขันล็อกฐานวินให้แนบกับชิ้นสเปเซอร์ค่ะด้านล่างของชิ้นเหล็กสเปเซอร์จะมีรูว่างอยู่2รูแบบนี้ค่ะให้เราใช้น็อต M10x30 พร้อมแหวนสปริงแล้วก็น็อตตัวเมียขันล็อกเข้าไปกับชิ้นเหล็กยาวที่เราสอดเข้าไปตรงหูรากค่ะโดยเราจะต้องยึดแบบนี้เหมือนกันทั้ง2ข้างซ้ายขวาของคัสซีเลยนะคะและเมื่อเราติดตั้งน็อตทุกตัวครบแล้วให้เรารีเช็คขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะขั้นตอนที่น่าตื่นเต้นที่สุดมาถึงแล้วค่ะให้เรายกกันชนหน้าขึ้นทาบกับตัวรถโดยพยายามปรับตรงขากันชนให้แนบกับฐานวินเอาไว้นะคะโดยเราจะใช้น็อตที่มีลวดเชื่อม M12x30 3ตัวใส่เข้าไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ
โดยน็อตตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญช่วยยึดกันชนให้แนบกับฐานวินแล้วให้เราใส่แหวนแล้วก็น็อตตัวเมียขันล็อกให้เรียบร้อยค่ะทำเหมือนกันทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะคะแต่เมื่อปรับระดับของกันชนให้พอดีแล้วให้เราขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะต่อไปเราจะเริ่มติดกันแข้งโดยเราจะต้องใส่คลิปนับ N8 เข้าไปในรูของกันแข้งและสอดเข้าไปด้านในของกันชนแบบนี้ค่ะโดยกันแข้งด้านข้างเราจะใช้น็อตดำ M8 พร้อมแหวนขันล็อกเข้าไป4ตัวค่ะทำเหมือนกันทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งยึดแน่นเราจะใส่เอาไว้หลวมๆให้พอยึดได้ก่อนค่ะต่อไปให้เรานำกันแข้งชิ้นกลางสอดเข้าไปในกันชนและประกบแน่นเข้าไปกับฐานวินค่ะโดยเราจะต้องปรับรูให้ตรงกับกันชนหน้าแล้วก็ใช้น็อตดำ M8 พร้อมแหวนขันเข้าไป4ตัวค่ะส่วนรูด้านหลังเราจะใช้น็อตเดิมของตัวรถ2ตัวขันล็อกเข้าไปนะคะและเมื่อเราติดตั้งกันแข้งทุกชิ้นได้พอดีแล้วให้เรารีเช็คขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะเพียงเท่านี้งานติดตั้งกันชนหน้า Apollo Series รุ่น FB017B ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะติดตั้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะว่ากันชนหน้าเข้ารูปพอดีกับตัวรถไม่ต้องดัดแปลงใดๆเลยค่ะจุดเด่นของกันชนหน้าทรงนี้คือมาพร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วไฟในกันชนจะวิ่งเป็นจังหวะเดียวกับไฟหน้ารถเลยค่ะและยังมีไฟหลี Daylight Spotlight ครบชุดไปในตัวเลยค่ะนอกจากนี้กันแข้งด้านใต้สีเงินตัดแดงลิขสิทธิ์เฉพาะที่ LWN4x4 เท่านั้นค่ะและยังมาพร้อมกับหูลาก U-Hook นำไปใช้งานลากได้จริงเช่นกันรับรองว่าเมื่อติดตั้งไปแล้วแกร่งและโดดเด่นไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะแล้ววันนี้ทางเรา LWN4x4 ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ